บ้านอสม.ในเขตพื้นที่ตำบลทับมาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2500 กรรมอันเป็นคุณประโยชน์เป็นอย่างยิ่งการปฐมพยาบาลและการช่วยเหลือปีหนึ่งพบนายกในห้องประชุมประมาณ30-40 ครั้งแต่องค์กรชีวิตเข้ามาสู่ภาคปกติได้นะครับขอบคุณสวัสดีทุกท่านครับก็ขอบคุณท่านโอเคครับรอครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้ตู้นี้กันนะคะว่าร้องทำไมนะคะ เดี๋ยวงั้นยกเวทีนี้นะคะให้พี่นะคะ เพื่อให้พี่ๆได้คุ้นมือเนาะเกิดสมมติว่าไปเจอสถานการณ์จริงวิทยากรจะแนะนำขั้นตอนทุกอย่างให้เราได้นำไปใช้เข้าๆนะคะถ้าไม่ปลอดภัยตัวเราจะไม่เข้าเราต้องเคลียร์ให้ตัวเราปลอดภัยมองสิ่งแวดล้อมรอบข้างบริบทมีน้ำมีแก๊สมีไฟฟันอะไรรู้ไหมถ้าปลอดภัยเราเข้าไปถ้านอนอยู่เราต้องไปปลุกเขาก่อนนะคะว่าคุณสมมติว่าไม่หายใจไม่ตอบสนองไม่อะไรเราปลุกแล้วเราก็ต้องโทรเบอร์อะไรคะ166เยี่ยมค่ะที่เป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้ถ้าเราปั๊มไปตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นซี่โครงที่หุ้มกระดูกมันก็จะหักได้นะคะถ้าเราเลยมาข้างหน้าเนี่ยค่ะคือมันจะดังกึ๊บดังแก๊สเลยเนี่ยคือปั๊มผิดตำแหน่งเราก็มาวัดใหม่ระหว่างนี้ก็คือโทรแล้วเรียกคนช่วยแล้วนะคะแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆจนรอรถที่จะมาค่ะแต่ถ้าเราปั๊มแล้วมันดังกึ๊บดังกั๊บไม่ต้องตกใจนะที่ลงเนี่ยกดไปให้ลึกนะคะอย่างน้อย2 นิ้วจนถึง 2.4 นิ้วนะคะหรือแบบนี้แขนห้ามงอค่ะแขนห้ามงออันนี้ตึงค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยเปลี่ยนของออกซิเจนที่ปอดแล้วก็คือการไหลเวียนให้เลือดไปเลี้ยงสมองรอลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วทำให้โอกาสของคนนั้นนะคะขึ้นสมมติไม่ถือไม่นะคะเวลาเราตกปุ๊บเราจะดูหน้าท้องตรงนี้ด้วยนะคะถ้าตกแล้วลืมตาเราปั๊มไม่ค่ะเกือบทั้งหมดแล้วนะคะมีในรพสตในสถานบริการสาธารณะเช่นรถไฟรถบขสโรงพยาบาลเครื่องนะคะมีทั้งหมดเพราะฉะนั้นคือแล้วเครื่องนี้คือประชาชนสามารถใช้ได้นะคะก็คือเมื่อเรียนรู้แล้วสามารถใช้ได้ตามขบวน8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าไม่ตอบสนองอะไรเลยเราก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะนะคะพื้นแข็งนะคะพื้นแข็งไม่ใช่พื้นนิ่มแต่ถ้าเราไปเจอตามบ้านเช่นคนแก่หมดสติอยู่บนเตียงบนที่นอนเราต้องเอาลงมาข้างล่างก่อนนะคะช่วยกันดึงลงมาข้างล่างที่เป็นพื้นม่านก่อนถ้าเราปั๊มบนที่นอนนะคะ